สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของผมนั่นเองก็คือเครื่องบินครั้งแรกของผมนั้นผมไปคนเดียวใช่แล้วครับฟังไม่ผิดแล้วครับผมไปคนเดียวเรื่องก็มีอยู่ว่าณที่สนามบินแห่งหนึ่งผมได้ไปถึงที่สนามบินผมยืนอยู่หน้าสนามบินแล้วก็เดินเข้าไปแบบงงๆว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าผมไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยขึ้นเครื่องด้วยผมเลยถามคนแถวนั้นว่าให้ทำอะไรบ้างคนแถวนั้นก็เลยบอกผมว่าให้ไปเช็คอินแล้วก็ไปนั่งรอที่เกตจนเขาบอกให้ไปขึ้นเครื่องผมก็เลยทำตามเขาผมไปเช็คอินแล้วก็ไปนั่งรอที่เกตแล้วจนเวลาผ่านไปผมก็นั่งจนเขาเรียกขึ้นเครื่องตอนไปเดินขึ้นเครื่องนั้นผมตื่นเต้นมากพอไปถึงที่เครื่องผมก็นั่งรอเครื่องออกพอเครื่องออกนั้นแล้วนำเครื่องขึ้นผมรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าแต่มันก็ไม่มีอะไรครับแค่รู้สึกวิวแป๊บเดียวเท่านั้นแต่ตอนอยู่บนเครื่องก็เหมือนขับรถตกหลุมไปพลางๆการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของผมนั้นสนุกมากและผมก็ชอบมากเลยครับ